สวัสดีค่ะผมชื่อนายสัมสิทธิ์จำปาจูงวันนี้พวกเราก็จะมาทำเมนูที่ชื่อว่าพะแนงทะเลห่อไข่เราไปดูส่วนผสมกันเลย เดิมพันเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันเลยค่ะใช้ไข่2 ใบนะคะพริกแกงพะแนงปลาหมึกกุ้งใบมะกรูดซอยโหระพาหัวกะทิหางกะทิพริกชี้ฟ้าแดงซอยค่ะเครื่องปรุงนะคะจะใช้น้ำปลาชูรสค่ะน้ำมันสำหรับทอดไข่นะคะน้ำตาลสำหรับปรุงแล้วก็ผงชูรสเล็กน้อยค่ะเริ่มจากใส่พริกแกงพะแนงลงไปก่อนนะคะแล้วก็ใส่หัวกะทิค่ะผัดให้กะทิแตกมันนะคะให้พริกแกงพะแนงเข้ากับน้ำกะทิแล้วก็แตกมันนะคะใส่กุ้งปลาหมึกลงไปนะคะผัดให้สุกเดี๋ยวกะทิแตกมันแล้วนะคะใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะถ้าใส่เยอะก็จะหอมเยอะน้ำปลาค่ะน้ำตาล1 ช้อนค่ะได้ที่นะคะดับไฟแล้วค่ะจะใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงไปค่ะตามด้วยใบโหระพานะคะค่ะก็สำหรับการทำไข่ห่อพะแนงนะคะเราเริ่มจากการใช้ทิชชู่ชุบน้ำมันทาให้ทั่วกระทะค่ะทาไม่ให้เยอะมากนะคะเพื่อไม่ให้ไข่อมน้ำมันค่ะเมื่อทาทั่วแล้วนะคะจากนั้นก็นำไข่ค่ะเทลงไปในกระทะกิ้งไข่ให้เป็นวงกลมถ้ายังหนาไม่พอแล้วฮะเราก็สามารถเพิ่มไข่ได้รอไข่สุกค่ะข้อสำหรับเมื่อไข่สุกได้ที่นะคะ เราใช้ตะเกียบในการกลับไข่เมื่อกลับไข่ได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะตักพะแนงลงไปแล้วก็ห่อไข่กันค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาใส่ผัดแกงพะแนงที่เราทำไว้นะคะลงไปในไข่เพื่อห่อไข่ค่ะไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะไหลออกจากไข่นะคะ พ
เอาขึ้นจานเรียบร้อยนะคะ เราก็จะตกแต่งหน้าจานด้วยนิดนึงนะคะ ใส่กุ้งลงไปค่ะ แล้วก็ปลาหมึกนิดหน่อย แต่งหน้าจานนิดนึงนะคะ